ก็ดีใจที่ได้พูดหลายๆอย่างหลายๆคนเหมือนกันที่แบบช่วยกันแล้วมันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ที่มันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ในประเทศไทยเลยเด็กคืออนาคตของชาติถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนูจะเป็นอนาคตของพี่ พูดเองก็จะกระจี้เองความรักเป็นอะไรที่แปลกมากครับความรักมันคือแบบความรู้สึกแบบมันไฟอะเป็นไฟวูบวาบมันมีความวูบวาบอยู่ในจิตใจอะไรอย่างเงี้ย โอเคทำไมมันแบบแฮปปี้จังเลยแล้วก็ทรมานไปด้วยจังเลยเนี่ยความคิดถึงมันทรมานเวลามันเรื่องความรักอะอย่าใช้เหตุผลเยอะเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ On That Day เรื่องวันนั้นที่คุยวันนี้ครับรายการที่จะพาแขกรับเชิญย้อนเวลาไปช่วงเวลาเก่าๆครับผ่านภาพใน Instagram หลายๆโพสต์ในโซเชียลมีเดียเพื่อลองทบทวนกันดูครับว่าภาพเหล่านั้นสำคัญกับแขกรับเชิญอย่างไรบ้างครับและคนที่จะมานั่งไทม์แมชชีนกับพวกเราย้อนไปในเวลาเหล่านั้นครับคือผู้ชายคนนี้มิวสุภสิทธิ์สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุยกับคุณผู้ชมก่อนเลยว่าตอนแรกเราชอบคุยกันเล่นๆว่ามิวซื้อ Twitter ไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้บอกแล้วว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องเล่นเพราะว่ามิวซื้อ Standard Pop ไปเรียบร้อยแล้วเราบอกว่าไม่ว่าจะเป็นรายการไหนที่เราไม่เคยทำมิวจะได้มาทำเสมอคุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องการ์ตูนคุยเรื่องอดีตปัจจุบันอนาคตกันล่าสุดมีรายการใหม่แกะกล่องแอบกระซิบขายให้พี่บก.ของเราเลยพาไปบุกคลังฟิกเกอร์ที่เล่าขานในตำนานมาแล้วซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเทปนี้เราบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ไปนะครับตอนแรกคิดว่าจะเจอพี่โกอย่างเงี้ยตอนแรกพี่คิดว่าทุกคนก็คิดว่าพี่ควรจะไปนั่นแหละพี่ก็บอกไม่ดีกว่าครับเดี๋ยวเจ็บตัวตอนนี้สถานที่ยังไม่พร้อมเก็บน้องๆเหล่านั้นเอาไว้เราทำบ้านใหม่ก่อนเดี๋ยวเราทำบ้านใหม่เดี๋ยวเราจะชวนมาคุยกันอีกครั้งแน่นอนนะครับอันนี้เดี๋ยวเราติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับส่วนวันนี้อย่างที่บอกเราลองย้อนเวลากลับไปในภาพหลายๆภาพใน Instagram รวมถึง Twitter บางจุดกันดูนะครับว่าเป็นยังไงเริ่มต้นที่แบบนี้ครับลองคิดว่าตัวเองไม่ใช่มิวสุภสิทธิ์ถ้าไม่ใช่ใช่ฮะแล้วเราก็บังเอิญไปเจออันนี้อยู่ในหน้า Explore แล้วกันสมมติอยู่ในหน้า Explore แล้วกดเข้ามาดูปึ๊บมิวรู้สึกว่าเจ้าของแอคเคาท์นี้เขาเป็นคนยังไงฮะเขาดูหลากหลายดีครับหน้าตาดีมากเลยหน้าตาดีมากเลยแอบชอบได้ไหมแอบชอบเลยไม่เก็บไว้สักนิดนึงเลยอ่ะหน้าตาดีเลยนะไม่เก็บไว้เลยเราก็ชอบอย่างหนึ่งก็คือพอเราเข้ามาดูเนี่ยเขาดูเป็นคนคุมโทน Instagram เขาได้ดีเหมือนกันนะทีนี้ครับลองย้อนไปดูที่ Digital Footprint อันแรกที่มันปรากฏอยู่ใน Instagram ของพี่คือภาพนี้ครับลงไว้เมื่อวันที่16 มกราคม 2012แคปชั่นคือขันโตก by iNash เนี่ยพอจำช่วงเวลานั้นได้ไหมผมว่าน่าจะอยู่ประมาณปี3ปี4อะไรประมาณนี้ครับครับตอนนั้นเรียนวิศวะเกษตรอยู่แล้วก็มันจะมีงานขันโตกที่เหมือนเขาจะรวมแบบเหมือนประมาณว่าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ภาคเหนืออะไรเงี้ยมางานซึ่งผมไม่ได้อยู่นะ มีพี่รู้จักกันเขาอยากให้ไปช่วยงานมาก็ไปเดินอยู่ในงานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยช่วยก็ได้เลยตอนนั้นน่ะจำความรู้สึกหรือว่าจำลักษณะวิธีการในการเล่น Instagram ของเราได้ปะเพราะเราสนใจอย่างนี้คือมิวเป็นคนลงรูปใน Instagram น้อยมากถ้าในตั้งแต่แบบช่วงปี 2012อ่ะปีนึงลงไม่ถึง10รูปเลยนะอย่างเช่นอันนี้เราลองทำตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยฮะถ้าดูจากภาพตอนเด็กใช่ปะวันเด็กปีนึงกับวันเด็กอีกปีนึงอ่ะมันอยู่ห่างกันแค่นี้เองอันนี้คือเราไล่มาตามไทม์ไลน์เลยนะทำไมถึงเล่นลงรูปน้อยเล่น Instagram น้อยในช่วงนั้นจริงๆลงเยอะกว่านี้แต่ว่าลบออกเพราะว่าลบออกเพราะว่าด้วยความที่เราย้อนกลับไปแล้วเรารู้สึกว่าทำใจกับหน้าตัวเองในบางรูปโอเครู้สึกว่ามันดูแบบเอาออกดีกว่าอะไรโอเคนี่คือสิ่งที่เหลือรอดอยู่ใช่นี่คือสิ่งที่เหลือรอดโอเคลองลงไปให้ลึกกว่านี้อีกนิดนึงครับเราลองไปที่ภาพวัยเด็กจริงๆเราคุยเรื่องวัยเด็กกันไว้พอสมควรแล้วตอนนั้นบอกว่าเหมือนจะมีลักษณะนิสัยดื้อเงียบซนๆกันเพราะฉะนั้นเรามาลองดูมากกว่านั้นตอนเด็กอยากเป็นก็อดซิลล่าครับพอจำได้ไหมสิ่งนี้มันมาได้ยังไงฟันแหลมครับคือความจริงอ่ะผมมาฟันแหลมมากๆแล้วก็ไม่รู้เคยเล่าให้พี่กวงฟังหรือยังคือเคยเล่นกับเพื่อนประมาณก็ยืนขำกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งผลักเพื่อนมาใส่ผมแล้วผมฟันไปเจาะที่คิ้วเขาไม่เคยเล่าเซอร์ไพรส์อีกแล้วจริงสมที่พี่กวงอ่ะเพื่อนผลักมาใส่หน้าผมแล้วผมหัวเราะอยู่ฮ่าอย่างเงี้ยก็เฉาะที่ฟันซึ่งปกติเราควรจะเป็นคนเจ็บใช่เราไม่เจ็บเราแข็งแรงกินนมเยอะเพื่อนคิ้วแตกเย็บไป7-8 เข็มครับ
แล้วหลังจากนั้นจำได้ตอนป .2 ป .3 เขาลาออกเลยหายไปแล้วไม่รู้เพราะว่าผมไปเจาะอยู่ ไม่อยากโดนเฉาะหัวอีกแล้วเลยอย่างเงี้ย ลาออกไปเลยอะไรเงี้ย อีกช่วงเวลาหนึ่งครับ อันนี้เขียนแคปชั่นว่าขอให้มีความสุขมากๆ เมื่อก่อนทะเลาะกันบ่อย ตอนนี้เหมือนจะเลิกแล้วน้องไปทะเลาะกับช็อปเปอร์แทนรักนะทะเลาะกับน้องครับในช่วงนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการทะเลาะแบบไหน สามารถทะเลาะได้ทุกเรื่องครับผมกระพริบตาก็ทะเลาะกันได้ครับจริงๆถ้าเงียบกันอ่ะแสดงว่ามาจะรู้สึกว่า2คนจะวางแผนทำอะไรไม่ดีแล้ว เพราะว่าจะได้ยินเสียงทะเลาะกันตลอด ถ้าเริ่มเงียบแสดงว่าไม่ดีแล้วอะไร ถ้าเงียบไม่ดีทะเลาะกันดูสบายใจกว่า ปกติเลยไม่ค่อยอยากให้ไม่ค่อยอยาก แล้วเวลาทะเลาะกันแล้วส่วนใหญ่จะจบยังไงฮะใครจะเป็นคนยอมใครจะเป็นคนขอโทษหรือมันจะแยกย้ายกันยังไง ส่วนใหญ่ผมจะโดนจัดการครับ อืม ใช้คำว่าจัดการ คือด้วยความเป็นน้องสาวอะไรพวกเนี้ยจะมีความแบบความทริกกี้อยู่เขาจะร้องไห้ง่าย อืม แล้วพอร้องไห้ปุ๊บเราก็จะโดนตีแล้วนี่ทำน้องร้องไห้อีกแล้วอะไรแต่เขาไม่เคยถามเลยว่าทำอะไรมา จำเหตุการณ์น่ารักที่ทะเลาะกันแล้วเรายังจำได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ได้ไหม ไม่น่ารักได้มาทะเลาะกัน ทะเลาะกันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่จำได้มีรอบหนึ่งครับ เหมือนประมาณว่าเล่นไอ้รถที่มันเป็นเหล็กอะครับ อ๋อรถโมเดลถ่ายไปอย่าง นี้ นี้ ถ่ายแล้วก็เล่นถ่ายอยู่น้องก็หยิบไปเล่น แล้วก็ให้เล่นก็ไม่เป็นไร เสร็จน้องเขาไม่ได้เล่นถ่ายแบบนี้ไงเขาคว้างแล้วมันเป็นเหล็กกับพี่กวงแล้วก็เข้าหัวผม เข้าหัวด้วยแล้วหัวก็โน ๆ เสร็จ หูยรถพ โน วกนั้น ปุ๊บแล้วก็เลยนี่ก็เลยร้องแบบทำไมแบบต้องทำแบบอย่างนี้อะไรเงี้ยเจ็บ เราร้องไห้คราวนี้เราเจ็บ เราไม่ได้ร้องให้เราร้องเฉยๆ โอเค โอ้ยอะไรเงี้ย อ๋อโอเค น้องตกใจน้องร้องไห้ แล้วผลลัพธ์ที่ออกมา มาเดินมาเอาไม้ตีหัวกันโนโดนตี แต่ว่าตอนหลังๆก็คลี่คลาย คลี่คลาย น้องไปทะเลาะกับช็อปเปอร์แทน ใช่ตอนหลังก็เลยแบบตีกับช็อปเปอร์ผมก็ไม่ค่อยนี่แหละไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ เพราะเราสปอยอะสิ สปอย ใช่ไหมเราสปอยช็อปเปอร์ ใช่ ปะคนอื่นก็เลยต้องรับหน้าที่ ช็อปเปอร์เป็นเจ้าของบ้าน โอเคครับ รูปสุดท้ายอันนี้น่าสนใจเหมือนกันสำหรับวัยเด็กมาแคปชั่นคือผมเซ็กซี่ไหมฮะ ไหนลองสินอกจากความดื้อความซนความทะเลาะกับน้องแล้วเนี่ยอะเด็กชายมิวเซ็กซี่ขนาดไหน นี่ถ้าเป็นคนอื่นมามองจะรู้สึกว่าทำไมขี้อ่อยแต่เด็กเลย โหด ก็ได้เรื่องอยู่ไหนลอง ได้เรื่องอยู่ เด็กชายมิว เด็กชายมิว ตั้งแต่โตกว่านี้ก็ได้ฮะเรื่องของความเซ็กซี่ของเรา มีเชื้อมาตั้งแต่ตอนนั้นไหม ไม่รู้เหมือนกันพูดยาก อันนี้ต้องให้คนอื่นพูดว่าเซ็กซี่หรือเปล่า เดี๋ยวให้แฟนคลับเป็นคนบอกนะ ใช่ ว่าเซ็กซี่หรือเปล่า แต่ชอบนอนท่าอะไรประมาณแบบนี้ ชอบเล่นกล้องเราสังเกตอย่างหนึ่งว่ามิวเป็นคนชอบเล่นกล้องตั้งแต่เด็กหรือเปล่า ผม ดู ว่า จากหลายรูป ผมว่าจำได้ว่ามีครั้งหนึ่งเหมือนไปเห็นเรื่องการถ่ายแบบอะไรมาตอนเด็กๆเลยนะประมาณแบบอนุบาล เคยไปรื้อเสื้อผ้าทั้งตู้มาเพื่อให้น้าถ่ายรูปให้มาเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายรูปเป็นชุดถ่ายรูป เห็นเรฟเฟรนซ์มาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะว่าเราอย่างภาพเนี้ยก็จิกกล้องดีเหมือนกันนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ เนี่ยมุมมงองศาอะไรอย่างเงี้ยดีเหมือนกัน มี นะ เรียงหน้าด้วย โอเคโตขึ้นมาอีกนิดนึงครับไม่นิดนึงหรอกเยอะเหมือนกันเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของมิว ข้ามมา เห ไม่ อนกัน 20 ปีอยู่นะ ข้ามไปเลยเพราะว่าตอนนั้นเราคุยกันจนไม่เหลืออะไรแล้ว โอเคตรงนั้นเราคุย ตอนนี้เรากระโดดมาที่อันนี้เลยเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของมิวจริงๆก็คือ Time Type the Series นะครับอันนี้เราให้ดูก่อนนะครับ ให้เรานึกดูพอจำช่วงเวลาที่เราได้คาแรคเตอร์ทานมาตั้งแต่ตอนแรกๆได้ไหมเรารู้สึกยังไงกับตัวละครนี้บ้าง แล้วอยู่กับเขาไปเรื่อยๆ เรารู้สึกยังไงกับสิ่งนี้บ้างครับ สำหรับตัวละครทานเหรอครับ คือตอนที่ได้ทำความเข้าใจบทอะผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เหมือน first priority เขาคือเรื่องความรักแบบสุดโต่งมากๆ คือถ้าเขารักใครคือจะแบบโคตรรักเลยอะจนสงสัย ใช่จนตัวผมเองก็สงสัยว่าไอ้ตัวละครนี้มันรักไปได้ยังไงวะ เวลาเราเล่นเราก็จะรู้สึกว่า คือความต่างของตัวละค ความแต ร กต่าง เราจะเห็นชัดเลยว่า ถ้าเป็นเราจะไม่ชอบคนนี้แน่ๆมันทำตัวอย่างนี้มันน่ารักยังไงนี่อะไรเงี้ยแต่ตัวละครนี้คือรักอะไรเงี้ยครับก็ได้เห็นมุมมองของเขานะเรื่องความรักว่าแบบเขามีวิธี handle กับความรักยังไงบ้างดีลกับความรักในรูปแบบต่างๆยังไงบ้างซึ่งเป็นเราจะไม่ทำ โอเค เวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราเข้าใจมุมมองความรักความสุดโต่งของเขามากขึ้นปะ เข้าใจมากขึ้น เพราะว่าเราใช้เวลาอยู่กับเขาเยอะมากๆครับผมในการทำคาแรคเตอร์เราก็ต้องบอกว่ายิ่งเข้าใจมากยิ่งไม่อยากทำตาม อันนี้ดีโอเค มันทำให้เข้าใจหลายๆอย่างเยอะมาก แต่รู้สึกว่าเหมือนความรักในรูปแบบของเขามันมีความท็อกซิกอยู่
ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นเราเลือกจะไม่ทำนึกออกฮะโอเคทีนี้ให้ลองนึกถึงเป็นเหตุการณ์แล้วการเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงทานท้ายซีรีส์ตอนไหนก็ได้ที่เราเลือกหนึ่งเหตุการณ์ให้เรามักจะคิดถึงมันบ่อยๆหรือมันสำคัญหรือเราประทับใจกับมันมากๆมีคิดถึงเหตุการณ์ไหนครับคิดว่าตอนที่ไปแคสวันแรกแล้วกันคือถ้าไม่ได้ไปแคสวันนั้นเราก็จะไม่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็สถานการณ์มันคือทางไทยต้องแคสตอน 11 โมงผมตื่น 10 โมงเตรียมตัวมาดี นี่คือเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตตื่นมา 10 โมงแล้วคือประเด็นคือไม่ได้จะมาไม่ได้จะมาแคสเพราะผมก็ไม่ค่อยรู้อินดีเทลอะไรเท่าไหร่กับเรื่องนี้แต่ว่ามีพี่คนหนึ่งตอนนั้นคือเป็นแฟนคลับด้วยแล้วเขาแบบเหมือนประมาณว่าแนะนำมาว่าเนี่ยลองมาแคสเรื่องนี้ไหมแบบนิยายดีนะคนอ่านเยอะมากเลยแฟนคลับที่อ่านนิยายเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นก็แบบก็ได้พี่ก็ลองให้แบบลองส่งเอกสารไปอะไรยังไงแต่ว่าด้วยความที่ผมอะเป็นคนที่ไม่เช็คอีเมลแล้วเขาตอบมาทางอีเมลผมยังไม่รู้เลยผมได้วันนั้นยังไม่รู้เลยว่าผ่านเขารอต้องมาแคสอะไรเงี้ยก็เลยเป็น 10 โมงตามปกติแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็ไปดู Twitter แล้วก็จะมีแฟนคลับมาทวิตบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่มิวจะมาแคสด้วยนะคิดว่าแคสอะไรวะ ยังไม่รู้เลยว่าแคสอะไรอ่ะแล้วก็แบบไปดูแล้วเอ้าเราเข้ารอบไม่ว่าเราแคส 11 โมงแล้วตอนนั้นคือแบบหลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ตั้งสติก็ต้องมีเวลานิดนึง 10 โมงครึ่งแหละก็รู้สึกว่างั้นเดี๋ยวจะรีบไปแต่ว่าเดี๋ยวโทรติดต่อทางทีมแคสก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวขอไปเรทหน่อยนะครับครับมืออาชีพมากบอกเลยว่ามืออาชีพมากเลยถ้าวันนั้นบังเอิญเราไม่ได้ไปวันนั้นครับเกิดอะไรขึ้นกับมิวในวันนี้บ้างไหมก็คิดว่าก็คงพลาดโอกาสสำคัญอันหนึ่งไปครับผมแล้วก็นึกไม่ออกจริงๆว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้นะครับผมเราไม่ได้โอกาสนี้มาก็คงกลับมาเรียนจริงจังเพราะว่าตอนระหว่างถ่ายทานไทยเนี่ยผมก็เรียนโทอยู่เหมือนกันจำได้ว่าระหว่างพักซีนเนี้ยทุกคนไปซ้อมบทกันผมต้องรีบอ่านบทจำเข้าหัวปุ๊บออกมาอีกห้องหนึ่งแบบขอห้องหนึ่งคนเดียวเลยกางกระดาษมานั่งโซสูแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วเหตุการณ์ในวันนั้นในห้องแคสในวันนั้นครับก็พาให้มิวมาจนถึงอีกหลายๆโมเมนต์ในชีวิตที่กลายเป็นว่าเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วแฟนคลับจากทั่วโลกแล้วนะมีการส่งของมาให้เรามันได้รับกำลังใจแบบเยอะแยะมากมายอันนี้ก็เป็นวันเกิดของมิวเลียนนะฮะที่มิวก็เป่าเค้กแล้วเราไปดูเราก็ตกใจแล้วก็ทิ่มเค้กมาใส่หน้าดูเหงาดูเป็นคนเหงาดูเป็นคนเหงาเป็นช็อตที่เป็นช็อตเมจิกจริงเมจิกสิเราไปนั่งดูอยู่มิวทำไมไม่ได้ตั้งใจคือเหมือนประมาณว่าไอ้ที่จับ iPhone มันคว่ำลงมาพอดีตอนที่ผมยื่นไม่ได้ตั้งใจผมยื่นแล้วพวกมันพับลงมาจุ่มอยู่เค้กเราก็เลยคิดว่าคนอะไรวะนั่งอยู่คนเดียวไม่มีใครก็ไม่ได้มีใครอยู่นะแฟนคลับที่เราแฮปปี้เบิร์ธเดย์เขาก็ไม่มีก็เอาเค้กไปทุ่มหน้าเขาขึ้นมามันตกมากไม่ได้ตั้งใจโอเคกันลองพูดถึงเหล่านี้หน่อยฮะทั้งเนี่ยภาพนี้ก็จะเป็นตอนวันเกิดมิวเลียนนะฮะมีวันเกิดของมิวที่คนส่งของขวัญมามากมายมีวัน520ที่แบบมาจะเป็นวันบอกรักของจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มามากมายลองรีแคปความรู้สึกเรื่องแฟนคลับหน่อยมิวพูดหลายรอบแล้วแต่ลองชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งฮะก็ต้องบอกว่าเหมือนผมดีใจตลอดเลยทุกครั้งที่ได้มาเจอทุกคนต้องบอกว่าสำคัญคือแค่ทุกคนซัพพอร์ตผมไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็ตามก็จะบางคนก็จะสามารถซัพพอร์ตด้วยการซื้อของบางคนเขามาหาบางคนซัพพอร์ตด้วยการแบบแชร์ในโซเชียลต่างๆนั่นคือการซัพพอร์ตแล้วผมดีใจหมดในทุกรูปแบบเพราะผมรู้สึกว่าเขาให้เวลากับเราจริงๆให้เวลากับเราที่เราอาจจะเคยเจอกันคือไม่ได้เยอะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เคยเจอกันเลยอะไรเงี้ยแต่เขารักเราแล้วเขารักเราแล้วคำนี้ดีนะครับโอเคทีนี้แล้วเนี่ยในบรรดาเราก็จะเห็นว่าของขวัญมันเยอะมากจริงใช่ไหมมิวทำยังไงกับของขวัญพวกนี้บ้างครับก็ต้องคัดก่อนครับผมว่ามีอันไหนบ้างที่เราสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆต้องบอกว่ามันเก็บไม่พอจริงๆครับทุกคนแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าแล้วต้องทำยังไงดีล่ะอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้ไปให้คนที่เขาสามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
มันเหมือนเรากับแฟนๆเนี่ยก็เหมือนได้มอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเพิ่มเติมเลยก็จะมีพวกตุ๊กตา โอเค พวกเสื้อผ้าบางอันที่ผมไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยครับผมหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้หนังสือต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็จะไปบริจาคให้กับเด็กๆให้กับคนที่เขาขาดแคลนจริงๆเลย โอเคก็ส่งต่อความรัก ใช่ ไป แล้วก็มีถ้าเป็นดอกไม้เยอะๆดอกไม้สด อ๋อ อะไรพวกเนี้ย ดอกไม้โอเค ใช่ครับดอกไม้สดก็มีเอาไปแบบถวายวัดอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่รู้ต้องใช้ยังไง โอเคเฮ้ยดีนะครับเพราะว่าเนี่ยแหละเราเห็นภาพเหล่านี้มันคือความรักทั้งนั้นเนอะเราห้ามความรักไม่ได้แล้วเราก็ยินดีเสมอที่มันเกิดขึ้นแหละแต่ว่าก็อย่างที่บอกมันมีเรื่องของการใช้ในของบางอย่างที่โอเค มีบางชิ้นไม่ได้ใช้ก็ส่งต่อสิ่งเหล่านี้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าคล้ายๆข้อเมื่อกี้ถ้าให้เราลองนึกเป็นเหตุการณ์หรือความรู้สึกที่เราจะกลับไปนึกถึงมันเสมอเลยที่เกี่ยวกับแฟนคลับเราจะนึกถึงเหตุการณ์ไหนบ้างปะ ตอน Big Mountain Big Mountain คือเป็นวันที่สุดยอดมากๆจริงๆครับทั้งสำหรับตัวผมเองแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยเพราะว่าวันสองคือไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นที่ทุกแบบโดนเหมือนจะโดนปิดงานตำรวจลงอะไร จำได้ครับ มาตรวจอะไรเงี้ย ก็ ก็เลยแบบ ผมไปเขาเรียกว่าไปโชว์โดยที่ไม่ได้ซาวด์เช็คเลยเพราะว่าซาวด์เช็คไม่ได้ ที่สำคัญคือแฟนคลับเขาไปตั้งแต่เช้าแล้วอะแล้วเขาติดอยู่ในบริเวณนั้น โอเค แล้วเราก็แบบเฮ้ยถ้าเราไม่ได้เล่นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ปรึกษาทีมหรือว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้โชว์จริงๆอ่ะจะทำยังไง ก็เลยว่าเรามีอุปกรณ์ดนตรีทุกอย่างครบหมดเลยงั้นเราแบบโรงแรมเราก็มีแล้วอ่ะเราจัดพื้นที่ในโรงแรมในรีสอร์ทของเราไปเลยแล้วก็แบบเนี่ยเดี๋ยวเรียกรถสัญญาณมาเลยเดี๋ยวไลฟ์สดก็ได้โชว์ไปเลยถ้าสมมติว่าไม่ได้ขึ้นจริงๆ ว้าว แล้วสุดท้ายก็ได้ขึ้นไปเล่น ก็ได้ขึ้นไปเล่นโดยที่ไม่ได้ซาวด์เช็ค แล้วคือตามมาตรการเลยครับผมเป็นวงเปิดก็เลยทำให้เหมือนทุกๆคนเนี่ยต้องทยอยกันเข้ามาจำได้ว่าเพลงแรกอ่ะคนมีประมาณแค่3แถวเองครับเพราะว่าเขายังตรวจไม่เสร็จ ใช่มันต้องมีการแบบคัดคนมีอะไรอย่างนี้แถวมันจะแบบยาว มากๆแล้วแบบเห็นซื้อ3แถวตอนร้องเพลงแรกนี่ก็เริ่มใจแป้วนิดนึงนะแต่ก็รู้สึกว่าแต่ว่าคนเขาแบบเขาอยู่รอเรามาตั้งนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องเต็มที่แล้วแต่ว่าถึงเวลาก็ร้องไปประมาณ 3-4 เพลงก็เต็มหมดเลยก็แบบสนุกมากๆแล้วทุกคนก็น่ารักมากๆทุกคนก็แบบพร้อมจะร้องเพลงไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันตลอดเลยรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่แบบมันเมจิกมากๆนะณตอนนั้นเลยทีนี้ครับเราข้ามมาที่อีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่แล้วจริงๆเราคุยมาทุกครั้งที่เราเจอกันเราก็จะคุยกันเรื่องโปรเจกต์นี้นะครับซึ่งคราวนี้มันก็คืบหน้าไปมากพอสมควรแล้วใช่ไหมครับก็คือ The Ocean Eyes นะครับ The Ocean Eyes ครับ ความคืบหน้าก่อนเลยครับตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ถ่ายเสร็จเรียบร้อย น้ำตาจะไหล โอเค หลังจากที่สมบุกสมบันกับมันมานานมากก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีทั้งหมดกี่คิวครับ มี 45 ครับ แต่ว่า 45 ภายในเวลาประมาณ 2 เดือนนิด โอเค ๆอัดกันยับเลยครับอัดกันยับ 45 คิวภายในเวลา 2 เดือนงั้นเราเริ่มที่ประเด็นนี้เลยครับการถ่ายทำของเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างกับ 45 คิวที่เกิดขึ้นที่จบไปและเดี๋ยวที่ทุกคนกำลังจะได้ดูกัน คือด้วยความที่เหมือนเราเป็นผู้จัดด้วยเป็นนักแสดงด้วยมันก็เลยแบบต้องดูอะไรหลายๆอย่างที่มากกว่างานปกติที่ผมทำอะไรมันก็เลยแบบรู้สึกว่าทำไมแต่ละวันผ่านไปช้าจังเลย เป็นความช้าที่ดีหรือไม่ดี ไม่ดี ไหนลองเล่าพาร์ทของการเป็นผู้จัด The Ocean Eyes ละเอียดให้ฟังหน่อยภาพรวมของมันสิ่งที่เราเห็นเป็นยังไงบ้างอะฮะ ก็เรื่องวิธีการทำงานครับผมต้องบอกว่าพอมีการมิกซ์ระหว่างทางทีมต่างชาติด้วยทีมไทยด้วยเนี่ยมันก็เป็นคอมบิเนชันที่ดีนะผมว่าเป็นคอมบิเนชันที่ดีมากๆเพราะว่าโหแฮนส์คนไทยคือแบบเก่งมากๆจริงๆทุกตำแหน่งเลยแล้วแบบพอได้วิชั่นของทาง global เข้ามามันก็อาจจะแบบแต่งเติมอะไรที่มันมีสีสันใหม่ๆกับเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมนี้ได้เพิ่มมากขึ้นก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามกันโอเคตอนนี้อยู่ในช่วง post production ใช่ช่วง post ครับงั้นถ้านับเฉพาะ production ครับพอจบไปแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น45คิวแฮปปี้โล่งใจ โอเคแฮปปี้ที่มันเสร็จแล้ว แต่ความแฮปปี้เนี่ยมันคือต้องผ่านความแบบ เราก็ไม่ได้ปล่อยผ่านง่ายๆเป็นประสบการณ์ที่บอกว่าต้องคิดว่าแบบเหมือนแก่ขึ้นอีกหลายปีเลย ประสบการณ์ 2 เดือนผมรู้สึกแก่ขึ้นเยอะจังเลยผ่านไป2 ปีแล้วเลย
เรารู้สึกว่าเราแก่ขึ้นเรื่องไหนมากที่สุดเติบโตขึ้นเรื่องไหนมากที่สุด ก็ จาก น่า การ จะ ทำซีรีส์ เรื่องวิธีการทำงานอะไรต่างๆ กระบวนการทำงานครับ เพราะว่าในฐานะนักแสดงก็จะเข้าใจโมเดลของกองในรูปแบบหนึ่งแต่พอเป็นผู้จัดปุ๊บเราต้องดูโมเดลแบบภาพกว้างมากๆแล้วก็อินดีเทลในแต่ละอันด้วยเลยก็เลยรู้สึกว่าก็คิดว่าถ้าทำเรื่องต่อไปก็คงจะง่ายขึ้น ยังทำอยู่ แล้วถ้าไม่เล่นเองก็จะง่ายขึ้น ถ้าไม่ได้เลยก็จะง่ายขึ้น จะไม่ต้องมาบ่อย พูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำกับทีมนักแสดงให้ฟังหน่อยแล้วกันครับเมจิกโมเมนต์ที่เกิดขึ้น มันมีเรื่องไหนอยากเล่าให้ฟังบ้างระหว่างให้คนรอดูจริงๆครับ ต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้นักแสดงทีมนี้มาครับทุกคนแบบคือตั้งใจมากๆจริงๆแล้วก็เหมือนพร้อมที่จะปรับตัวไปด้วยกัน ปรับตัวโอเค ใช่ต้องบอกว่าด้วยความที่วิธีการทำงานมันค่อนข้างใหม่ พอเป็นต่างชาติปุ๊บเรื่องภาษาก็เป็น โอเค อย่างหนึ่งเลยครับผมแล้วก็อีกอย่างคือ ความละเอียดของเขาบางวันจะถ่ายได้แบบซีนน้อยมากๆเลยอะบางวันถ่ายแบบ3ซีน4ซีนคัดมีเป็น10คัดเลยอะมุมกล้องต่างๆสิ่งที่นักแสดงทีมนี้ทำคือแบบมีแต่ให้กำลังใจกัน น่ารักจริงๆน่ารักมากๆ คุยกันยังไงไม่รู้แต่ให้กำลังใจกัน รู้สึกว่าให้กำลังใจกันแบบเราจะผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ไปด้วยกันอะไร เราคุยกับหลายคนที่ว่าทำงานกับต่างประเทศแต่เขาจะมีลิมิตของการทำงานแบบอย่างชัดเจนที่แบบเป็นมาตรฐานมาก ใช่ ๆใน The Ocean Eyes เป็นไงบ้างอะ อันนี้ลำบากมาก เพราะว่าเราต้องบาลานซ์เราเป็นผู้จัดเป็นคนบาลานซ์ สิ่งที่ต้องการคือคุณภาพที่ดีในเวลาที่จำกัด ใช่ ในมาตรฐานระดับโลก ใช่ในมาตรฐานของระดับโลกแต่สิ่งเหล่านี้มันจะไม่ค่อยไปด้วยกัน ใช่ คุณภาพที่ดีมันจะมาพร้อมกับเวลาที่มากแต่เวลาเราดันจำกัด แต่การที่ถ่ายไม่ทันคือการเพิ่มคิวที่ต้องเสียคอร์สเพิ่มเข้าไป ต้องบอกว่าน้อยมากๆที่จะทะลุเบรกถ้าทะลุมากก็แบบมากสุดน่าจะครึ่งชั่วโมงไม่เกินแป๊บเดียวสิ่งที่ดีคือต้องบอกว่าเฮลตี้ครับอย่างแรกเพราะว่าเรามีเวลาการทำงานกับเวลาพักที่มันชัดเจนมากๆแล้วถ้าต้องบอกว่าเทียบกับบางกองที่16ชั่วโมงอะเรื่องโหสุขภาพอะมันต่างกันเยอะมากๆครับ16ชั่วโมงคือโอ้โหทีมงานที่เขาต้องมาเตรียมก่อนล่ะ16ชั่วโมงคือไม่ใช่นี่นะ16คือเวลาทำงาน เวลาทำงานนะเริ่ม6อะแล้วที่เขาต้องมาตี 5มาเตรียมไฟมาเตรียมอะไรแล้วแบบเสร็จ4 ทุ่มแล้วเขาต้องเก็บไฟอีกอะที่เขาประมาณ18ได้อะแล้วเวลาเดินทางกลับบ้านเวลาเดินทางมาอีกอะหรือเวลานอนกี่ชั่วโมงจะไปพอได้ยังไงอะไรเงี้ยโอเคเป็นเรื่องเฮลตี้เป็นเรื่องสวัสดิการแล้วมิวเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันแบบชัดเจนมากๆไหมเมื่อเรามีเวลาพักที่เพียงพอเราแบบคนในกองทุกคนนักแสดงทีมงานทุกคนเฮลตี้มากขึ้นพักผ่อนมากขึ้นมันเห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเลยไหมความครีเอทมาเลยครับเพราะว่าถ้าพักผ่อนไม่พอหัวสมองมันรันอะไรมากไม่ได้หรอกอย่างมากแค่ให้เราสามารถคงอยู่ได้ในวันนั้นใช่คงอยู่คงอยู่แล้วไม่ตายไปก็บุญแล้ววิธีการเตรียมตัวต่างๆพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์มันมากขึ้นเมื่อเรามีเวลามากขึ้นใช่ไหมครับโอเคนี่ครับลองเจาะไปที่นักแสดงแต่ละคนเลยแล้วกันครับความประทับใจความน่าสนใจสิ่งที่อยากให้คนดูติดตามกับแคสนักแสดงณตอนนี้ก่อนเท่าที่ปล่อยภาพลงมาตอนนี้ก่อนภาพตรงนี้นะครับพี่แทงก่อนนะพี่แทงก่อนเป็นคนที่จำบทแม่นมากพี่สมมติว่า7 หน้าจำได้หมดเลยแล้วจำได้ของทุกคนด้วยนะจำของทุกคนด้วยไม่ใช่ของตัวเองเรียกว่าถ้าขาดคนตอบบทเรียกพี่แท่งไปพี่แท่งบอกได้เลยใครลืมบทเนี่ยพี่แท่งตอบบทให้หมดพูดอย่างนี้สิพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้นะอย่างนี้นะเป็นคนที่เก่งมากเก่งมากโอเคเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับการจำบทประทับใจจริงๆถ้างั้นในมุมของการเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่เราได้เห็นเราได้เรียนรู้อะไรจากพี่แท่งบ้างครับก็ลักษณะการทำงานวิธีการเล่นต่างๆวิธีการเล่นก็ทั้งฟิสิกอลทั้งการใช้เสียงทั้งด้านแบบไมล์อะไรทุกอย่างก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหคนที่เขาผ่านประสบการณ์มาเยอะๆเนี่ยเขาสุดยอดมากๆเลยนะอะไรเงี้ยแบบ3 2 1เข้าได้เลยอะไรแล้วพวกนั้นเหมือนพี่แท่งจะถ่ายหลายเรื่องมากๆด้วยอะไรเงี้ยผมก็ต้องนับถือแกมากๆเลยต่อไปใครดีเราให้มิวเลือกเลยใครดีอันเนี้ยมารีน่าก่อนเลยมารีน่าครับโอเคมารีน่าเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าวิธีการเล่นคล้ายๆผมครับอยากให้ดูเคมีระหว่างตัวนัทที่กับเกรซมากๆครับ
เพราะว่าด้วยความมักมีที่บอกไปแหละลักษณะการเล่นคล้ายๆกัน ครับ ก็จะมีความที่เคมีอะไรบางอย่างที่มันกลมกล่อมสำหรับตัวนาทีกับปีส ไปที่ต้นหลิวแล้วกันครับต้นหลิว ต้องบอกว่าต้นหลิวเนี่ยจะเป็นความสดใสแล้วกัน โอเค ความสดใสของทีมแคสนี้ด้วยตัวหลิวเองด้วยแล้วก็ตัวคาแรคเตอร์ด้วย เป็นคนที่สมบูรณ์สมบันมาก สมบุกสมบัน ๆใช่คือตัวผมเองอ่ะจะสมบูรณ์สมบันอยู่แล้วตัวด้วยคาแรคเตอร์ของ ครั ตัว บ ละครที่ต้องไปเจอสิ่งต่าง ครับ ๆ แต่ดันอีตัวละครเนี้ยจะชอบไปยิงหัว เลยสวยที่ต้องมาสมบุกสมบันไปด้วยกัน จริงๆผมกับต้นหลิวจะเป็นคนที่อยู่ระยองเยอะที่สุดแหละ ในแง่ของการแสดงเป็นยังไงบ้างครับ หุยต้นหลิวเล่นเก่งมากครับต้นหลิวจะเป็นคนที่ช้อยเยอะมากๆ ช้อยเยอะ ช้อยเยอะมากๆแล้วด้วยความที่คาแรคเตอร์เป็นตัวแอคทีฟมากๆแล้วก็มีความสดใสอะไรเงี้ยมันเลยแบบเล่นกับตัวนี้จะสนุก ต่อไปครับ คุณตุล ตูนพากรใช่ไหม ครับ อันนี้ก็เราก็ประทับใจตั้งแต่ตุลมิวเนี่ยครั้งที่แล้วที่มาคุยเรื่องการเมือง ใช่ กันนะแล้วก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้คุณตุลเป็นไงบ้างครับทำไมต้องเป็นคุณตุลและคุณตุลเขาน่าสนใจยังไงบ้างฮะ ตูนกับผมมารู้จักกันมา น่าจะ10 ปีได้แล้วก็ด้วยความที่ตัวละครเซนส์เนี่ยมันจะมีความแบบอย่างแรกเลยต้องฉลาดแล้วจะมีความเก่งต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในทุกๆคนเลยตุนเป็นคนที่ด้วยความที่การทำงานที่ผ่านมาของเขาลักษณะการทำงานอาจจะไม่เหมือนผมหรือว่าหน้าหรือว่าหลิวอะไรประมาณนี้เขาจะเป็นคนที่บทเป๊ะมาก แต่ความด้วยบทเนี่ยตัวบทมันจะมีความภาษาเขียนอยู่ของผมหน้าหลิวจะเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนบท ชอบแบบทำให้เข้าปาก ให้เข้าปาก ของตุนจะเป็นคนที่บทเป๊ะมาก แต่พูดแล้วทำไมมันดูเข้าจังวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสามารถพูดภาษาเขียนให้ดูเข้ากับคาแรคเตอร์ได้ดูธรรมชาติมากๆเลยเลยแบบประทับใจมากๆอันนี้ ตอนนั้นเราคุยกันว่า The Ocean Eyes เป็นซีรีส์เกี่ยวกับสัตวแพทย์เรื่องแรกในเอเชียใช่ปะแล้วตอนนั้นมิวยังไม่ได้ถ่ายเนาะพอถ่ายไปแล้วเรารู้สึกยังไงกับคอนเซปต์นี้บ้างเมื่อมันเกิดขึ้นจริงๆเราเฮ้ยคอนเซปต์นี้มันน่าสนใจจริงๆว่ะหรือมันมีเรื่องที่เฮ้ยมันดีกว่าที่เราคิดเยอะเลยสนุกกว่าที่เราคิดเยอะเลย ครับนี่ก็ถ้าบอกตัวเองได้ตอนนั้นบอกไม่ต้องคอนเซ็ปต์ ยากเหลือเกิน ถามบิวให้ดีด้วยถามบิวว่าต้องใหญ่ บอกว่าถ้าย้อนกลับไปจะบอกว่าเตรียมตัวดีๆนะ ระวังไว้นะ แต่ถ้าจะให้ดีไปทำเรื่องอื่น ไปทำเรื่องอื่นสบายกว่า ที่มันคุยกันในบ้านอ่ะง่าย อันนี้แบบโอ้โหออกทะเลเรื่องเทคนิคทางการแพทย์เราต้องละเอียดอยู่แล้วอันนี้ยากมากครับต้องใส่ใจดีเทลขั้นตอน1 2 3 4 5การจับอุปกรณ์ต่างๆ พวกตัวยาชื่อต่างๆก็ยากอยู่อีกอย่างหนึ่งคือพอเป็นสัตว์น้ำด้วยคือมันไม่ใช่หมาแมวที่สามารถแบบนั่งขอมืออะไรเงี้ยสัตว์น้ำคือแบบโอ้โหอินดี้ไม่ไหว ไปอยู่ตรงตู้ปลาแล้วกว่าจะว่ายมาที เรียกไม่ได้ล่อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วเราก็ไม่อยากไปทำให้เขาแบบต้องผิดพฤติกรรมของเขาอะไร แบบไปต้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รอใช้วิธีการรอกว่าจะมายืนรอแบบเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะมาทีนึงสวยๆอะไรเงี้ยคราวนี้ไปที่ทีมงานเบื้องหลังทีมงานโปรดักชันนะที่เราคุยกันครั้งที่แล้วแล้วก็เราจำได้เลยตอนที่มิวแอบบอกเราก็ไปบอกว่าเป็นเราก็กรี๊ด ตื่นเต้นเป็นเราก็กรี๊ดจริงๆแล้วมันก็เกิดมาเป็นภาพนี้นะครับทีมงานก็มาที่บ้านของมิวแล้วก็ถ่ายกับช็อปเปอร์มีการเซ็นหมวก Star Wars ให้นะครับลองเล่าถึงทีมงานก่อนครับเป็นอย่างไรบ้างมีใครแล้ววันที่เข้ามามันเป็นยังไงบ้างครับแต่ละคนเป็นยังไงเริ่มจาก Expo ก่อนเลยก็เป็นวิกแมคคอลัมครับผมนี่คนเสื้อน้ำเงินใส่เสื้อเชิ้ตครับผมก็เป็นโปรดิวซ์ของ Star Wars 1 2 3แล้วก็อีกหลายๆเรื่องคือตอนนี้เขาทำแบบทั้งซีรีส์หนังรวมกัน60 กว่าเรื่องได้แล้วคือประสบการณ์โชคโชนมากแล้วก็เก่งมากๆตอนนี้คือแบบคือไม่ว่าจะขั้นตอนไหนเขาจะไม่คอนซัลท์ตลอดเลยว่าแบบยูต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่หลักๆเนี่ยคอยดูเรื่องงานโพสต์ด้วยตอนนี้ครับโอเคเป็นโปรดิวเซอร์ถูกไหมครับเราเรียกว่าเขาเป็นโปรดิวเซอร์โอเคครับ Executive Producer แล้วก็ข้างๆคือเฮอร์เบิร์ตครับผมเขาเป็นคนต้องบอกว่าเป็นคนที่รวบรวมทีมทุกคนเข้ามาบอกเนี่ยอยากได้คนนั้นคนนี้นะฝากเฮอร์เบิร์ตหาให้หน่อยอะไรเงี้ยครับผมโอเคครับต่อไปใครครับก็เฮนรี่ครับผมเนี่ยลายฐานสีฟ้าครับเป็นนักเขียนตอนที่ผมชอบสุดใน Star Wars Rebel เขาเป็นคนเขียนแค่นั้นคือจบเลยใช่คือรู้เลยว่าเนี่ยต้องให้คนนี้แหละเป็นคนเขียนให้เรื่องนี้โอเค
ทั้งหมดก็คือก็ได้เนี่ยเฮนรี่เป็นคนที่เขียนให้ โอเคนี่คือสกรีนเพลย์ถูกไหมฮะ ใช่ครับ โอเคครับต่อไปครับเหลืออีก2 คน ก็เนี่ยทางขวาก็เวนครับผม ครับ แล้วก็ซ้ายดูที่ทั้ง2 คนนี้จะเป็นผู้กำกับ อืม เราใช้ผู้กำกับ2 คน โอเค แบ่งตอนกันเพื่อต้องบอกว่า อ่า ด้วยการทำงานที่สะดวกมากขึ้นด้วย แล้วก็ โอเค ทำให้สีสันของแต่ละตอนเนี่ยไม่เหมือนกัน วันนั้นเราจำได้ตอนที่คุยกันก็คือมิวพูดเรื่องประชุมออนไลน์กับเขา ครับ แล้วก็ ขอเขาถ่ายรูป ใช่ขอเขาถ่ายรูปเฮนรี่นี่แหละเฮนรี่เป็นคนที่ผมเหมือนคือเฮอร์เบิร์ตกับเฮนรี่เป็น2 คนแรกที่ผมได้เจอ ครับ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอถ่ายรูปเลย จำวันที่มาเจอกัน face to face ครั้งแรกก่อนได้ไหมครับ เป็นไงบ้าง เจอตัวจริง ทำ ขอถ่ายรูปอีกไหมเนี่ย ตัวไม่ถูก อ๋อ ครับ ทำตัวไม่ถูกก่อน แต่นั้นผมรู้สึกว่าจะยังไงดีแบบปกติคุยผ่านแบบผ่าน ออนไล ซูม น์ ตลอด ครับ ออนไลน์ตลอดเลยแล้วมาเจอจริงๆแล้วแบบยังไงอะไรเงี้ย อืม แต่ทุกคนคือ nice มาก อืม ๆแล้วก็แบบชวนผมคุยอะไรเงี้ยผมก็แบบพูดโบ๊ะบ้าอะไรก็ไม่รู้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็แบบสุดยอดมากๆทุกคน โอเค ในการทำงานครับ ตอนออกกองเมื่อกี้มีพูดถึงไปบ้างแล้วลองถ้านับเฉพาะเนี่ยครับทีมงานเนี้ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำงานกับมืออาชีพระดับโลกเหล่านี้เรา ครับ เรียนรู้อะไรเราเติบโตอะไรขึ้นจากโปรดักชันนี้บ้างครับ ครับคือด้วยความที่ทางฝั่งโปรดักชันเนี่ยคนที่อยู่ก็จะเป็นดูกับเวย์ผู้กำกับใช่ไหมครับผม ครับ แล้วทั้ง2 คนจะมีมุมมองในการกำกับหรือวิธีการที่แตกต่างกันไปเราก็จะเห็นว่าคนนึงเนี่ยลักษณะการทำงานแบบนี้นะอีกคนนึงลักษณะแบบนี้ซึ่งแบบดีทั้ง2 แบบเลยนะเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้กำกับเอง เราสามารถ mix ทั้ง2 แบบมาใช้ได้ แล้วก็แบบคงจะสนุกมากๆ โอเคครับ แล้วที่มาของภาพนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ ก็ในเมื่อเขามาทำงานให้เราแล้วก็เลยพาเขามาบ้าน แต่หลังไม่ใช่อะไรหรอกอยากให้มาเซ็นของ ไปบอกเขาว่าอะไรที่ชวนเขามาบ้าน ก็บอกว่าเนี่ยก็อยากชวนมาบ้าน มาแบบมาแวะมาดูบ้านหน่อยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ โอเค แวะมาดูหมวกสตาร์วอลที่บ้านผมไหมอะไร ให้ อ มา ย่าง ดู เงี้ คอลเลคชัน ย Star Wars หน่อยซิอะไรอย่างงี้ แล้วแบบพอมาดูแล้วเซ็นให้หน่อยซิ น่ารักมากๆครับ โอเคสุดท้ายสำหรับ The Ocean Eye ครับ อยากพูดอะไรเกี่ยวกับ The Ocean Eye บ้างให้ที่อยากให้รอติดตามว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงสิ่งที่พอจะอัปเดตได้ครับ ครับก็อย่างแรกเลยต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณทีมงานทุกๆคน ครับ แล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเลย ที่ทำให้โปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้แล้วก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นโพสต์แล้ว ก็คิดว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะได้ดูประมาณช่วงปลายปีก็ฝากติดตามด้วยนะครับตั้งใจมากๆทุกๆคนเลย ตอนนี้เมื่อกี้เราคุยกันที่มันต้องไปถึงปลายปี เพราะว่าอยู่ในโปรเซสของการทำพวก CG ต่าง ใช่ ๆ ทำ ที่แบบมี CG เยอะและเราก็ให้ความสำคัญกับมัน ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นงานแรกของเราด้วยอยากทำเต็มที่เลย ก็เลยแบบโหใช้สตูดิโอทำ CG ประมาณ 4 ที่ได้แล้วตอนนี้ครับผมต้องกระจายแต่ละซีนไปแบบสตูดิโอ โอเค นี้เหมาะกับซีนนี้นะสตูดิโอนี้เหมาะกับซีนนี้ก็เลยโยนไป อันนี้จริงๆก็เป็นโมเดลคล้ายๆของต่างประเทศอีกเหมือนกัน ที่โยนไปเลย แล้วก็แบบเลือกแบบ specialist ในด้านต่างๆ ก็ทำไปเลยบางคนถนัดทำลายน้ำไปเลย บางคนถนัดทำแอนิเมตทำภาพสัตว์ทำไปเลยเป็นแบบนั้นเลย ใช่ครับ รอติดตามนะครับปลายปี คงไม่ไปไกลกว่านี้เนาะ ก็หวังว่าจะไปนะครับ อย่าทะลุเลยครับ เรามาลองคุยกันอีกหนึ่งเรื่องครับ อันนี้เราเรียกว่าเป็นการอัปเดตสถานการณ์แล้วกัน ซึ่งอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนเปิดรายการนะฮะ เราเคยชวนมิวมาคุยเรื่องการเมืองเรื่องการส่งเสียงการเป็น voice เพื่อผู้คนไปแล้วในช่วงหนึ่งเนาะพอเขาวเนี้ยเดี๋ยวเราลองชวนคุยเป็นอัปเดตต่อ อาจจะไม่ต้องลงดีเทลรายละเอียดมาก แต่ลองคุยเป็นเรื่องความรู้สึก ครับ มิวรู้สึกยังไงบ้างกับสถานการณ์ทางการเมือง หรือว่าเรื่องต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราพยายามแบบ voice ทุกอย่างออกไปณตอนนี้มิวรู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนนี้รู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างเริ่มไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นครับผมเราก็รู้สึกว่าเสียงของหลาย ๆ คนเนี่ยคือไม่เสียเปล่าเลยรู้สึกว่าแบบก็ดีใจที่ได้พูดหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ คนเหมือนกันที่แบบช่วยกัน แล้วมันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ที่มันเริ่มจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างได้ในประเทศไทยเลย เราจำได้เลยตอนนั้นนะมิวบอกว่าเฮ้ยการ call out อะน่ากลัวสำหรับการที่แบบจะเริ่มทำอะไรอย่างเพราะว่ามันส่งผลกระทบเยอะขึ้นใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายมิวก็ตัดสินใจกระโดดออกมาตรงนั้น ลองคิดดูถ้านึกจากความรู้สึกที่มันกลัวตั้งแต่วันนั้นน่ะจนมาถึงวันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าขนาดไหนมันดีขนาดไหนที่เราแบบตัดสินใจทำสิ่งเหล่านั้นออกมา ในแง่ผมว่าผมรู้สึกคุ้มค่าเพราะว่าด้วยความที่ความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่มีฐานคนที่ได้รับสารจำนวนมากอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า1โพสต์ที่พิมพ์ไปหรือว่าข้อความอะไรบางอย่างที่ส่งออกไปจะมีคนที่ได้รับสารเยอะมากๆก็รู้สึกว่าก็มันเหมือนเราได้เติบโตไปพร้อมกันเลยเติบโตไปพร้อมกันโอเคครับถ้าให้ลองแบบเจาะระบุเหตุการณ์นะ
เรารู้สึกว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเฮ้ยทิศทางเนี่ยดีขึ้นมากๆแล้วเราแบบอยากพูดถึงในแง่ที่ดีขึ้นกับอีกเรื่องหนึ่งที่เฮ้ยรู้สึกว่ามันยังเปลี่ยนแปลงไม่พอ เราอยากให้มันแบบมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกครับ ครับก็พูดถึงทางกรุงเทพก่อนแล้วกัน โอเค จะเห็นว่าระบบการแก้ปัญหาต่างๆ มันไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นความที่ระบบสามารถตรวจสอบเอาพุตได้ มีอินพุตเข้าไปแจ้งปัญหาแล้วก็เอาพุตโชว์เลยว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ อันเนี้ยมันมีหลักฐานไง พอมันมีหลักฐานปุ๊บประชาชนเห็นประชาชนเห็นปุ๊บก็จบหลายครั้งสิ่งที่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาเพราะว่ามันเกิดคำถามในใจที่ไม่ได้คำตอบเรามีคำถามที่ส่งออกไปคำตอบที่ได้มาเป็นอะไรก็ไม่รู้หรือแบบไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรที่เราเห็นเป็นรูปธรรมการที่เรามีคนหรือว่ากลุ่มคนที่สามารถเคลียร์คำถามในใจของประชาชน โอเค ได้มันก็ทำให้สภาพจิตใจของประชาชนดีขึ้นแล้ว จริงๆมันแค่นั้นเลยเนาะแค่เราไม่สงสัยอ่ะแค่แบบทำให้หายสงสัยก็คือ ก็อยากรู้ว่ามันจะดีขึ้นยังไงหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นทำไมถ้าตอบได้ดีก็จบแล้ว เรื่องไหนที่รู้สึกว่าอยากพัฒนามันเพิ่มเติม อยากพัฒนาเพิ่มเติม อยากให้มันเปลี่ยนแปลงมากขึ้นกว่านี้อีก ก็ระบบการศึกษานะผมรู้สึกว่าที่เห็นมาระบบเกรดในจริงจังมากๆอยู่ เด็กหลายๆคนเสียโอกาสไป เพราะว่าโฟกัสแต่เรื่องเกรดเราไม่ได้ค้นหาตัวเอง ระบบอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่คือไม่ค่อยเกื้อหนุนเด็กๆให้เขามีความคิดสร้างสรรค์เท่าไหร่ถ้าระบบการสอนมันทำให้เด็กๆหลายๆคนเขามีความ creativity ที่เพิ่มมากขึ้นได้มีเขาเรียกว่าอะไร self esteem ที่เพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีโลจิกหรือว่า respect คนมากขึ้นสังคมมันจะดีขึ้นตามครับ หรือว่าจริงๆถ้าสมมติมีการให้เกรดจริงมันมีอาจจะมีวิชาหนึ่งก็ได้น่าสนใจคือวิชาค้นหาตัวเอง มันอาจจะ มากขึ้น ไม่ยากเลยนะพี่ มันอาจจะ แบบ ไม่ยาก เนี่ยวีคหนึ่งชั่วโมงหนึ่งก็ได้จับเด็กมานั่งล้อมวงกันเลยไปพูดมาว่าวีคที่ผ่านมาไปเจออะไรมาบ้างเกี่ยวกับตัวเอง แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็อาจจะแบบสะท้อนกับเพื่อนก็ได้ว่าบางทีรู้สึกอย่างนี้ว่ะกับเรื่องนี้หรือว่ารู้สึกเหมือนกันเลย ใช่ แบบไปกินร้านนี้มามันดีมากๆเลยอ่ะเราลองไปทำเองได้บ้างไหม ใช่ หรือว่าอะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งอันนี้เราพูดแบบนี้หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะไอการค้นหาตัวเองอาจจะไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้ค้นหาตัวเองอยู่ในพื้นที่ที่เรียกปลอดภัยแต่มันได้ทำอะไรบางอย่าง ใช่ แล้วมาแลกเปลี่ยนกัน มาแลกเปลี่ยนกันเช่นแบบเฮ้ยเพลงใหม่คนนี้ออกมาแล้วอ่ะโคตรโดนเลยว่ะ ใช่ ลองไปฟังบ้างไหม การ์ตูนตอนใหม่ออกแล้วว่ะ ต้องไหนแล้ววันพีช หยุดเลยไม่เอาไม่ให้ไปวันพีชเดี๋ยวยาว ครับอะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่ามันได้สะท้อนกัน แล้วก็ โอเค ได้แชร์ไอเดียแล้วก็ฝึกเป็นผู้ฟังปัจจุบันทุกคนพูดเก่งมากเลย ทุกคนพูดแล้วไม่มีใครฟังใครเล โอเค ยปัญหาเรื่องการซึมเศร้ามันเกิดจากอันนี้แหละคนที่เป็นซึมเศร้าเขาแค่ต้องการคนที่มาฟังเขาเฉย ใช่ใช่ใช่ฟังโดยที่ไม่ตัดสินไม่เลยขอแค่ฟังก่อนฟัง ๆบางทีอาจจะไม่ต้องการกำลังใจด้วยกันนะบางทีอาจจะแบบฟังที่เล่าหน่อยเถอะ พูดมาเราอยู่ตรงนี้พูดมา ไปเจอสิ่งเหล่านี้มาฟังหน่อยอะไรเงี้ยบางคนก็จะมาเป็นลูกอีช่างสอน ใช่ แบบเนี่ยเป็นฉันน่าจะไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไปเจออย่างนี้มาชีวิตฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แต่มันชีวิตคนละชีวิตเนี่ย ใช่ พูดไปก็เท่านั้นเลย ใช่เรื่องนี้สำคัญมากเหมือนกันครับ อีกหนึ่งเรื่องก็เกิดขึ้นไม่นานมานี้เอง วันที่ 14 กับ 15 มิถุนายน ครับ ตอนนั้นเดี๋ยวเล่าแบ็กกราวด์ให้ฟังก่อนก็คือมันคือช่วงที่มีข่าวว่าพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยจะถูกคว่ำ มันจะดูความ ใช่ไหมก็เลยจะเกิดมาเป็นแบบโพสต์เป็นทวิตอันนี้มาตั้ง ใช่ คำถาม ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อย่างน้อยเราก็มีอันนี้ขึ้นตามมาคือก้าวแรกครับทุกคน ผ่านไป1 วันก็ก้าวแรกผ่าน ไป1 วันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า เพราะเราขับเคลื่อนกันด้วยสิ่งนี้ไงพอมันเกิดปัญหา เราก็ด่ากันเราก็พูดถึงกันแล้วก็ยกปัญหาขึ้นมามันอาจจะนำมาสู่สิ่งนี้ก็ได้ ไม่แน่ใจ ใช้คำว่าด่าเลยใช้คำว่าวิพากษ์ วิพากษ์วิจารณ์ มิวเป็นคนที่พูดเรื่องนี้มาอย่างยาวนานมาก พอสมควรตามที่เราติดตามทุกๆ ครั้ง หรือตอนที่เราคุยกันเราก็มีพูดเรื่องนี้อยู่อันนี้เป็น movement ที่รู้สึกยังไงบ้างสำหรับมิวครับ โมเมนต์ที่รู้สึกว่าเปลี่ยนความเป็นไปได้แล้วกัน จากความรู้สึกที่แบบมันดูไม่ค่อยเป็นไปได้เลยนะครับ ด้วยความที่ระบบปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็คนที่ดูแลระบบอยู่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอมีก้าวแรกปุ๊บมันเกิดแบบความเป็นไปได้ขึ้นมาถึงแม้ว่ามันเป็น1 process ในอีกเป็น10 process ที่จะต้องเกิดขึ้นอีกเยอะมากๆ แต่ก็คิดว่าถ้าเราช่วยกันผลักดันเนี้ยอนาคตต้องเกิดขึ้นจริงได้แน่ๆเลย เราอยากรู้ตอนที่เขียนว่า
ตกลงข้อเสียของสมรสเท่าเทียมคืออะไรทำไมไม่ผ่านสักที ตอนนั้นในใจเราคิดอะไรอยู่บ้าง สงสัย สงสัย เป็นคำถามที่สงสัยมานานแล้วว่ามันทำอะไรใครเหรอเนี่ยมัน ใช่ไหม จริง ๆ มันทำอะไรใครเหรอสมมติว่าไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้เรื่องกฎหมายนะแต่ถ้าสมมติว่ากฎหมายเรื่องการแต่งงานกันก็แค่ไม่ต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายแค่เป็นคน2 คนแต่งงานกันก็จบคือที่ทุกคนเรียกร้องก็แค่ต้องการให้สิทธิที่ได้มันเหมือนกันทุกคนแค่นั้นแหละ ซึ่งจริงๆอาจจะคือเดี๋ยวพอถ้าเราสมมติว่าเราเชื่อว่าถ้ามันแคร็กเรื่องเนี้ยไปได้มันจะนำไปสู่การแคร็กเรื่องต่างๆ ที่มันยังไม่เท่ากันให้มันเท่ากันได้ในอีกอนาคตอีกหนึ่งโปรเจกต์ครับเป็นโปรเจกต์ล่าสุดไม่นานมานี้ที่มิวไปร่วมมานะครับก็คือ The Blue Carpet Show นะครับลองเล่าถึงโปรเจกต์นี้ให้ฟังหน่อยครับมันเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างครับคือ The Blue Carpet Show เนี่ยเป็นโปรเจกต์ของ UNICEF ครับผมก็อันนี้เป็นปีที่ 4 แล้วแต่ไอตัวภาพที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นงานโปรโมทครับผมว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานช่วงกรกฎานี้นะแต่ด้วยความที่เดี๋ยวกรกฎาเนี่ยผมจะบินไปทำงานต่างประเทศก็เลยไม่มีโอกาสมาโชว์ในปีนี้ครับผมก็เลยงั้นเราใช้เวลาที่มีก็ไปช่วยโปรโมทละกันว่าเดี๋ยวจะมีโชว์แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวสินค้าต่างๆอะไรเนี้ยที่ทุกคนสามารถช่วยกันแบบเขาเรียกว่าซื้อแล้วก็ช่วยน้องๆได้ตัวเงินที่ได้มาจะไปช่วยน้องๆเลยครับโอเคเป็นโปรเจกต์ที่เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับแต่ทีนี้ลองชวนมิวคุยเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งถ้าเป็นโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ของยูนิเซฟนะเกี่ยวกับเด็กๆที่ขาดแคลนโอกาสหลายๆอย่างทั่วโลกลองพูดถึงปัญหาที่เราสนใจและคิดว่ามันสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเด็กๆแล้วกันว่ามองเห็นเรื่องอะไรบ้างที่มันแบบเฮ้ยน่าสนใจเรื่องเนี้ยอยากโบรขึ้นมาให้มันชัดมากขึ้นอยากแก้ไขคือเรื่องความขาดแคลนหรือว่าเรื่องเด็กๆเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากเลยเรื่องความขาดแคลนนะอันนึงเรื่องสภาพจิตใจด้วยสภาพจิตใจอย่างเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วเรื่องการศึกษาเรื่องทรัพยากรต่างๆมันรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันยังขาดแคลนในหลายๆพื้นที่ในหลายๆประเทศมากๆแล้วก็ต้องการคนที่มาใส่ใจสิ่งเหล่านี้มันก็คือคนในครอบครัวเขาคนรอบข้างเขาคนที่คอยดูแลหรือว่าคนและองค์กรต่างๆที่สามารถมองเห็นในจุดๆนี้ได้เนี่ยถ้าช่วยกันมองเขาเพิ่มมากขึ้นทำความเข้าใจเด็กๆเพิ่มมากขึ้นแล้วก็วางแผนให้มันเป็นระบบเพิ่มมากขึ้นผมรู้สึกว่าก็น่าจะช่วยน้องๆเขาได้สิ่งที่ควรจะเริ่มต้นอย่างเร็วที่สุดในการช่วยเหลือเรื่องน้องๆเราเนี่ยอยากให้เรื่องอะไรเกิดขึ้นเร็วที่สุดการศึกษา mindset ในเด็กในผู้ใหญ่ในใครหลายๆคนที่ mindset เหล่านี้แคร์คนอื่นมากแค่ไหนหรือ mindset เหล่านี้สามารถแก้ปัญหาเพื่อคนอื่นได้มากแค่ไหนแค่คนในบ้านพูดส่งต่อกัน mindset ก็ส่งต่อกันแล้วแล้วถ้าเขาไม่ได้ศึกษามาเพียงพอเลยมันจะส่ง mindset ที่ก่อการท็อกซิกขึ้นมาในสังคมส่งต่อไปเรื่อยๆเลยการส่งต่อไปเรื่อยๆน่ากลัวมากจริงๆนะใช่ครับเห็นด้วยครับ หมู่อีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันจากการเข้าไปตาม IG account มิวสุภสิทธิ์ครับจริงๆดูไม่ว่ายังไงก็ตามแคปชั่นเนี่ยมุ่งเหมือนกันนะมุ่งมุ่งแบบดูมุ่งแบบเกี่ยวกับแบบเรื่องความรักอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราลองเลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะเพื่อรีแคปเรื่องความรักมองความรักของมิวดูแต่เดี๋ยวเราจะให้ลองไหนๆก็เขียนไว้แล้วไหนลองอ่านอินเนอร์ให้พี่ฟังหน่อยทีละอันอินเนอร์วันนี้อินเนอร์อันนี้ภาพนี้ก่อนภาพนี้ก่อนเด็กคืออนาคตของชาติถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนูจะเป็นอนาคตของพี่ พูดเองก็จะกระจี้เองเพราะว่าตอนตั้งมันไม่ต้องอ่านนะต้องอ่านนะแล้วก็แบบเฮ้ยอ่อยยังไงดีนะภาพที่1ป่ะไม่ต้องกลัวครับเตรียมไว้เยอะมีเยอะเลยครับมีพอสมควรหลายรูปอยู่ป่ะผมยาวมาทิ่มตาแต่หน้าเธอทิ่มใจอันนี้แค่เห็นก็ไม่ได้แล้วอะจะกระจี้ไปต่ออ่านเองก็จะกระจี้เองอ่านหนังสือจะได้ความรู้อ่านใจผมดูจะได้ความรักเอาไปถ้าข้างกายมันเหงามาอยู่ข้างเราดีกว่าไหมพี่เตรียมมาเยอะอยู่เลยเริ่มคิดว่าอยากให้มันจบเร็วๆแล้วผมก็เริ่มอ่านเร็วขึ้นเรื่อยๆอยากให้มันหมดแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเหมือนกันไปครับยังไม่หมดหรออันนี้อะไรเนี่ยอุ้ยภาพนี้ค้างเลยอ่ะมาอันนี้ I like me better when I'm with you เบาโอเคต่อไปฮะWhat is love อันนี้เป็นภาพสุดท้ายที่เราเตรียมมาเพื่อจะชวนคุยกับเรื่องความรักครับในบรรดาแคปชั่นทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เราบอกมันจะมีหลายๆครั้งเนาะที่พูดเรื่องความรักมุมมองเกี่ยวกับความรักลองคุยกันดูว่าแล้วสุดท้ายณทุกวันนี้ครับความรักของมิวคืออะไรมุมมองที่มีต่อมันณปัจจุบันเป็นยังไงบ้างความรักเป็นอะไรที่แปลกมากครับแปลกดีครับเราจะมีมุมมองเกี่ยวกับความรักที่แบบ
เปลี่ยนไปตลอดเลยอะ ของมิวเปลี่ยนไปยังไงบ้างอ่ะ เอาความรักแรกที่เข้าใจคือเรื่องพ่อแม่ โอเค คือเขาจะคอยบอกเราตลอดว่าเนี่ยเขารักเรานะ อืม มันก็เลยเป็นความรู้สึกว่าการอยู่กันเป็นครอบครัว การที่แบบไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ้านทานข้าวด้วยกันมันคือความรักแหละ ตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้น จนแบบพอมีป๊อปปี้เลิฟมีคนที่เราแอบชอบอะไรพวกเนี้ยเราก็รู้สึกว่าความรักนั่นมันคือแบบความรู้สึกแบบเหมือนไฟอะ เป็นไฟบูบว่าบ วูบวาบมันมีความวูบวาบอยู่ในจิตใจอะไรอย่างเงี้ย โอเค ทำไมมันแบบแฮปปี้จังเลยแล้วก็ทรมานไปด้วยจังเลยเนี่ยความคิดถึงมันทรมาน นี่เขียนแคปชั่นเหรอ เห็นไหมอาจารย์ มันจะมีความรู้สึกอะไรอย่างนั้นอยู่ โอเค ครับแล้วก็ ไปเรื่อยๆแล้วอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่าแบบเราอยากได้คนที่เขาแบบ เหมือนอยู่กับเราแล้วสบายใจจังเลยนะ โอเค เป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ก่อนที่จะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยอ่ะในช่วงแรกๆปั๊ปปี้เลิฟวูบวาบอ่ะเราเคยคิดอีกแบบหนึ่งไหมว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเราต้องไม่รู้ว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าแบบไหนดีกว่ากันมันจะมีช่วงหนึ่ง ดี ที่ นะครับ ที่รู้สึกว่า เนี่ยเราคบกันไปเลยในแบบที่ตัวเราเป็นเราเนี่ยแหละก็ล่มเหมือนกันพอเป็นตัวเองมากเกินก็ล่มเหมือนกันจนรู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้ปรับจูนอ่ะมันต้องมีการแชร์อะไรบางอย่างเพื่อความบาลานซ์ระหว่างคนสองคนโอเคแล้วพอปรับจูนก็รู้สึกว่ายากเหลือเกินปะบางความปรับจูนก็ยากทำไมมันยากขนาดนี้นะจนสุดท้ายความรักมันคืออะไรกันแน่โอเคงั้นลองคิดแบบนี้มิวเมื่อ10 ปีก่อนกับมิวตอนนี้คิดว่าคนไหนเป็นคนรักที่ดีกว่ากันตอนนี้สิเชื่อได้ไหมเนี่ยตอนนี้สิโอเคแต่นั่นแหละมันคือเราเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆขาดความรักได้ไหมครับความรักแบบหนุ่มสาวนะอันนี้แบบความรักแบบหนุ่มสาวคู่กันอะไรอย่างเงี้ยคู่ชีวิตขาดได้ไหมหรอก็มีช่วงที่ขาดไปเหมือนกันมันก็มีช่วงที่ได้กลับมาเหมือนกันเลยก็รู้สึกว่า ก็เบเนฟิตคนละแบบแล้วกันโอเคเป็นคนอายุ50 ปีที่ไม่มีคนรักได้ไหมเป็นคน50 ปีไม่มีคนรักเป็นคุณลุงคนหนึ่งที่แบบอยู่ชีวิตแบบเป็นโสดไปจนถึงตอนนั้นได้ปะปัจจุบันคิดว่าไม่ได้ ถ้าณตอนนี้รู้สึกว่าไม่ได้ใช่ป่ะคิดว่าไม่ได้แต่ไม่รู้ตอนนั้นอาจจะได้ใช่เราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องการความสงบอะไรบางอย่างก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้โอเคเราเข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าถูกไหมแต่ว่าตอนนี้เราเข้าใจว่ามิวน่าจะทำงานเยอะแบบเยอะมากการทำงานมันชดเชยเรื่องความรักได้ป่ะก็แล้วแต่คน คำตอบไม่ค่อยมีอะไรแน่นอนเลย แต่ความรักมันก็แบบนี้แล้วพอมันเป็นเรื่องของความรู้สึกมันก็เลยต้องใช้ความรู้สึกนำโอเคแสดงว่าเราตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ดีมันเกิดขึ้นมาเราอาจจะต้องไปคุยกันณตอนนั้นเลยว่าเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นอย่างไรใช่ครับต่อไปเลยแบบพูดไม่ได้หรอกว่าอนาคตจะรู้สึกอะไรยังไงแต่แค่รู้สึกว่าเวลามันเรื่องความรักอ่ะอย่าใช้เหตุผลเยอะเลย เราชอบคิดแบบนี้ว่าสุดท้ายแล้วอารมณ์มันคือเหตุผลอย่างนึงใช่เลยที่เหมือนกันใช่ป่ะมันต้องบอกว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นวิธีการดิวอีกแบบนึงเหมือนกันใช่ไม่ต้องดิวด้วยเหตุผลหรอกคือหลายครั้งจะเห็นว่าเวลาแฟนทะเลาะกันหรือว่าคู่รักทะเลาะกันอะไรพวกนี้จะบอกว่าเนี่ยไม่มีเหตุผลเลยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ก่อนที่จะไปถึงเหตุผลจัดการอารมณ์กันให้ได้ก่อนจริงๆทำให้อีกคนหนึ่งยอมก่อนก็จบแล้วแล้วค่อยคุยเรื่องเหตุผลกันทีหลังเหตุผลมาทำไมจะไปนั่งฟังโมโหอยู่ซึ่งวิธีการจัดการอารมณ์ก็แล้วแต่รูปแบบหลากหลายของแต่ละคนใช่มันมีช้อยแหละในแต่ละคนถ้าพูดแบบนี้นะเราเดาว่าแบบนี้ถูกปะเวลาทำงานเวลาใช้ชีวิตมิวใช้เหตุผลนำใช่ครับเวลาความรักเป็นใช้อารมณ์นำมากกว่าใช่ก็นั่นแหละก็ชอบคนนี้โอเคดีนั่นแหละเหตุผลมันคือแค่นั้นแหละถ้าชอบคนนี้นี่คือเหตุผลนี่แหละนี่คือเหตุผลอารมณ์ความชอบคนนี้นี่แหละมันคือเหตุผลโอเคประเด็นสุดท้ายของเราครับเราไม่มีภาพให้แล้วแต่ว่าให้มิวจินตนาการภาพขึ้นมาเองเป็นภาพหนึ่งภาพที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นมันจะเป็นภาพที่มีความหมายมากๆกับชีวิตของมิวในนั้นมิวอยากให้มีอะไรอยู่ในนั้นบ้างและมิวจะเขียนแคปชั่นว่าอะไรครับเขิน เอาแล้วเตรียมเบียวแล้วโอเคไม่ก็คิดว่าเป็นภาพที่เราได้ถือรางวัลออสการ์เลยประเด็นเดิมที่เราคุยกันเมื่อกี้เลยโอเคสาขาไหน
สาขาไหนรางวัลออสการ์ที่อยากได้มากที่สุด นักแสดงนำยอดเยี่ยมครับ นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ครับ โอเค ครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องสปีชไปแล้วว่ามิวจะขึ้นไปพูดเรื่องอะไรบ้าง คราวนี้ให้ลองตั้งแคปชั่นครับ เดี๋ยวภาพเอาท่าก่อนถือแบบไหนถือแบบไหน คือไงดีอ่ะย่างเงี้ยเหร ถือแบบไหนถือแบบไหนถือแบบไหนให้จินตนาการก่อนให้จินตนาการกับกล้องก่อนว่าถือแบบไหนดี ผมว่า เฮ้ยเป็นออสการ์ครั้งหนึ่งในชีวิต จินตนาการผมอะก็ถึงเวลาจริงอะไม่เหมือนกันแน่เลย ถึงเวลาจริงต้องเดือดมากๆตื่นเต้นอยู่เย้ได้แล้ว อันนั้นเป็นภาพในจินตนาการเด๋อแน่นอนมัน จริ ตื่ ง น เด๋ เต้น อแล้ว ตื่นเต้นงั้นลองภาพที่คิดไว้ก่อนแก้วน้ำไหมลองเป็นแก้วน้ำได้ไหม แก้วน้ำ แก้วน้ำชวนอ่ะอันนี้คือ ถ้าแบบคูลๆเขาก็ต้องคูลๆก็ต้องถือแบบถือแล้วดึงหน้านิ่งยิ้มนิดนึงก็ถึงเวลาผมเย้ โอเค อันนั้นเป็นวันที่ภาพในอนาคตที่อยากให้เกิดขึ้น ครับ ก็คือได้รางวัลออสการ์รอติดตาม เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องสำคัญมากๆของมิวจริงๆเพราะว่ายืนยันเหมือนเดิมเลยเป้าหมายนี้แคปชั่นนะครับอ่ะเราได้รูปมาแล้วยืนท่าน่าจะเดือดๆหน่อยละแคปชั่นเขียนว่าอะไรดีครับ ถ้าคิดออกเลยก็คงจะเป็นแนวแบบ when the dream come true มั้งอะไรประมาณนี้ครับผมก็ โอเค วันที่แบบฝันเป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค ยอดเยี่ยมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องออสการ์เหมือนเดิมรอติดตามกันต่อไป เราชอบในครั้งที่แล้วที่บอกว่าเฮ้ยความน่าจะเป็นมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเศษส่วนข้างล่างมันจะเป็นยังไงอ่ะแต่ตัวเลขด้านบนมันเพิ่มขึ้นจากวันแรก ติดตามนะครับ ทุกคนเอาใจช่วยติดตามมิวกันต่อไปเรื่อยๆนะครับให้ไปถึงภาพนั้นให้ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับผม ที่มาย้อนเวลากันแล้วก็เกินเวลาอีกแล้วนะครับ ทุกรอบเลย โอเค ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณ มิวมาก ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และถ้าใครอยากร่วมนั่งไทม์แมชชีนย้อนวานๆกับแขกรับเชิญในครั้งต่อไป สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ Channel YouTube The Standard Pop และพบกับ EP ใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรง